อีกต้นหนึ่งของแดงจักรพรรดินะคะ เวลาสุกแล้วลูกก็จะเป็นสีออกชมพูสวยค่ะ ยิ่งโดนแดดยิ่งเป็นสีชมพูแดงนะคะ สุกแล้วจะเป็นชมพูแดงนี่คงใกล้แล้วค่ะ เปลือกจะหนานิดนึง กินดิบจะออกมันๆแต่ว่าไม่อร่อยเท่ากับมะม่วงมันนะคะแต่กินสุกจะหวาน เดี๋ยวเวลาสุกแม่มนจะมารีวิวเนื้อให้ดูนะคะ สุกแล้วเนื้อก็จะเป็นสีเหลืองนี่ก่อนนะคะ